สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับพี่ต่ายน้องโมนะครับดูการเล่นของน้องๆทั้งสองนะครับพี่โมก็น้องโมก็ร้องนะครับอ่อนนะครับหลักกันมาแล้วครับพี่น้องคู่นี้นะครับพี่ต่ายน้องโมครับหลักกันมากนะครับพี่ต่ายกับน้องโมนะครับไม่ได้อัปเดตให้แม่ๆได้ดูนานแล้วครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ไปตัดหญ้าเกี่ยวหญ้ากันก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะครับมาวันนี้ก็ไม่ได้ไปตัดหญ้าเกี่ยวหญ้าก็ว่าฉีดวัคซีนมาก็ต้องมารอพักก่อนนะครับไม่พร้อมที่จะทำงานนะครับปวดเมื่อยปวดหัวครับต่ายน้องโมครับน้องทั้งสองเล่นในความสนุกสนานนะครับนานล่าเริงนะครับเล่นหยอกล้อกันไปมานะครับตามภาษาวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นก็อย่างนี้แล้วครับเล่นถ้าเราปล่อยสู้ขาออกนี่ก็จะเตลิดนะครับพากันวิ่งเข้าป่าเข้าอะไรไปครับถ้าเป็นคนเราๆอายุช่วงเราๆนี่ก็ไม่ทันหรอกครับพอจะพากันวิ่งเข้าไปเล่นในป่าหญ้าป่าอะไรกินวิ่งเล่นไปนะครับตามภาษาของช้างวัยรุ่นนะครับกับพี่ต่ายน้องโมนะครับตอนนี้อยู่กับพี่ต่ายน้องโมครับวันนี้อากาศก็ครึ้มๆนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับน้องๆก็ชอบเล่นอย่างนี้นะครับตามภาษาช้างวัยรุ่นนะครับฝากแม่ๆนะครับติดตามด้วยนะครับหยอกกันนะครับตามภาษาวัยรุ่นนะครับพี่ต่ายน้องโมนะครับอยู่ที่เมืองพัทยานะครับตอนนี้ครับตอนนี้ก็ไม่มีการมีงานอะไรนะครับอยู่กินกันแบบสบายๆนะครับเล่นกันแบบสบายๆหยอกล้อกันไปมาตามภาษานะครับช้างสาวนะครับอย่างนี้นะครับถ้ามีช้างตัวผู้มาด้วยก็เขาก็จะเคลียร์ผสมพันธุ์กันนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเอาพลายโดมนะครับมาเล่นด้วยกันพลายโดมมาเล่นด้วยกันให้เขาคลอกันไปหากมีพลายโดมมาเล่นด้วยคงจะสนุกครับ
มันอยู่คนละที่กันนะครับ ห่างกันจากนี้ไปก็ประมาณ3กิโลได้ครับแต่ว่าก็จะไกลกว่านั้นหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เขาทำถนนกันครับทำถนนที่กลับรถที่กลับอะไรก็ยากลำบากนะครับตามมันแต่ก่อนนี่ก็คงจะพากันไปเล่นด้วยกันได้ครับเป็นช้างครอบครัวที่ด้วยกันชายดวงทางแม่เงินนะครับพี่ตายน้องโมนะครับเป็นช้างครอบครัวเดียวกันครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ตายน้องโมนะครับดีใจนะครับอากาศก็ครึ้มนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ดีใจครับตามภาษาช้างวัยรุ่นนะครับก็เล่นกันอย่างนี้นะครับช้างเขาเป็นสัตว์สังคมนะครับอยู่ด้วยกันก็รักกันนะครับไม่ทำร้ายกันนะครับยิ่งอยู่ด้วยกันนานก็ยิ่งรักกันให้ความรักซึ่งกันและกันถ้ามีลูกน้อยครับถ้าตัวแม่โมมีลูกน้อยอย่างเงี้ยพี่ตายก็เขาจะรักปกป้องดูแลให้นะครับแต่น่าเสียดายเหลือเกินนะครับตายไปบุญไม่อยู่กับเราครับก็เป็นน่าเสียดายและเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเล่นนะครับสนุกสนานตามภาษาช้างวัยรุ่นนะครับ